สวัสดีครับโรงเรียนฝึกสุนัขและแมวรวมเพื่อนนะครับรับฝึกแมวทั่วประเทศและน้องหมาที่ซนๆนะครับวันนี้มาดูกิจกรรมการว่ายน้ำนะครับว่ายน้ำเพื่ออะไรครับเพื่อหนึ่งคลายเครียดครับมันจะมีจำนวนมากรวมมาให้ดูนะครับการว่ายน้ำเสริมสร้างให้สุนัขนะครับมีปอดที่สุขภาพดีนะครับขาหลังก็จะมีแรงนะครับป้องกันโรคข้อเสื่อมได้นะครับสังเกตดีๆนะครับเวลาใครนะครับผ่าตัดใหม่ๆขาหลังไม่ค่อยมีแรงคุณหมอจะให้ว่ายน้ำครับว่ายน้ำเพื่อให้ถ้าปล่อยวิ่งในสนามหญ้าได้ไหมได้ครับแต่ข้อมันจะเสียดสีมากขึ้นเพราะสุนัขนะครับร่างกายมีน้ำหนักตัวครับยิ่งไปกดข้อให้อักเสบเสียดสีมากขึ้นแต่การว่ายน้ำตัวสุนัขไม่ได้เอาน้ำหนักลงไปที่ขาครับเราจะว่ายด้วยการเคลื่อนไหวได้ถูกต้องครับสร้างเซลล์ขึ้นมานะครับนี่คือจุดประสงค์ของการว่ายน้ำครับเราแถมฟรีในคอร์สของโรงเรียนฝึกสุนัขและแมวบอกเพื่อนนะครับเราเปลี่ยนใหม่ชื่อใหม่ยังคงเดิมมาตรฐานเดิมนะครับเพียงแต่เปลี่ยนใหม่ให้เข้าใจลูกค้าทุกคนเข้าใจว่าเราฝึกแมวขึ้นนะครับมาเพิ่มขึ้นนะครับเพื่อให้ตอบโจทย์ได้นะครับนี่คือจะพูดตรงๆนี่ก็คืออารัสกันครับซึ่งมีปัญหาโรคข้อเสื่อมยกตัวอย่างนะครับข้อเสื่อมมีโรคประจำตัวนะครับต้องผ่าตัดแหล่งเบ้าตลอดนะครับเราก็มาว่ายน้ำกันครับจะมีทีมงานดูแลข้างๆนะครับจะเป็นน้ำเกลือแร่น้ำแร่นะครับขอโทษด้วยนะครับน้ำแร่นะครับทำให้เกลือแร่นะครับทำให้นะครับบางตัวที่เป็นผิวหนังนะครับก็สามารถรักษาได้ครับแต่บางตัวนะครับก็จะดูนะครับพวกปูนผิวหนังเยอะๆนะครับบางตัวก็แพ้นะครับเราจะดูก่อนลงนะครับขั้นตอนการลงน้ำนะครับก็มีหลายอย่างนะครับเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะครับหลักๆเรารวมไว้ในคอร์สให้อยู่แล้วนะครับเราไม่คิดอะไรเพิ่มบางที่คิดเพิ่มนะครับว่ายน้ำครั้งละ700 800 1,000แล้วแต่นะครับของเรารวมมาให้นะครับก็จะมีโปรโมชั่นลดอยู่ตอนนี้นะครับในอนาคตต่อไปอาจจะไม่รวมในคอร์สใครว่ายน้ำก็คิดบวก700 ถึง 1,400 บาทนะครับเพราะมีตามน้ำหนักตัวแล้วก็มีอาบน้ำให้ด้วยรวมในนั้นถึงแพงครับค่าอาบน้ำอย่างเดียวก็700ขึ้นอยู่แล้วครับแค่ขนาดปอมตัวเล็กยัง700นะครับถ้าตัวใหญ่ๆอัศกันแบบนี้มันต้องพูดถึงครับมีว่ายน้ำกับอาบน้ำนะครับไว้ในคอร์สเรียบร้อยครับขออนุญาตออกนอกจากว่ายน้ำก็คือคอร์สเรียนนะครับคอร์สเรียนจะมีทั้งออนไลน์นะครับเรียนที่บ้านส่วนตัวได้เลยคนที่ติดหมาครับอยากเรียนเองนะครับแต่สำหรับผู้ที่มีเวลาเท่านั้นนะครับสำหรับบุคคลที่มีเวลาห้ามเรียนออนไลน์นะครับเพราะไม่มีเรียนไปแล้วก็ไม่ได้ใช้นะครับแต่สามารถใช้ได้หลายตัวนะครับคอร์สต่อไปก็จะเป็นคอร์สส่งเข้าโรงเรียนครับฮิตที่สุดครับมาที่โรงเรียนได้เลยนะครับดูแลให้ทุกอย่างครับคอร์สต่อไปก็คือคอร์สสอนที่บ้านเชิญครูไปสอนที่บ้านได้เลยครับสบายครับสะดวกสบายนะครับคอร์สสุดท้ายก็คือไปกลับนะครับมีสุดท้ายอีกนั้นก็คือแก้เฉพาะจุดนะครับผู้ปกครองคนอยากให้แก้เฉพาะจุดนะครับก็เราก็แก้ให้ได้ครับด้วยมาตรฐานนะครับแก้ให้ผู้ปกครองอยากร่วมเรียนได้ก็เรียนได้เลยครับเราไม่ห่วงวิชานะครับตอนนี้ก็กำลังจัดทำหนังสือสอนอยู่นะครับทำหนังสือสอนอยู่นะครับเพื่อให้สุนัขเราได้ความรู้และได้หนังสือกลับไปด้วยครับแต่ก่อนได้แค่ใบประกาศตอนนี้จะมีหนังสือกลับไปให้ด้วยแล้วก็มีคลิปสอนให้ย้อนหลังผู้ปกครองบางคนอยู่ไกลนะครับไม่สามารถจะมาเรียนในโรงเรียนได้เราก็ต้องบังคับให้เรียนออนไลน์เพราะงั้นกลับไปบ้านนะครับย้ำผู้ปกครองจะหลายคนจะถามว่าทำไมหมาเป็นเหมือนเดิมเพราะผู้ปกครองยังเลี้ยงเหมือนเดิมยังไม่เข้าใจการเลี้ยงนะครับคำว่าปกครองมันเป็นยังไงนะครับควบคุมทำโทษที่ถูกวิธีนะครับทำโทษด้วยความรุนแรงสุนัขมันจะระแวงนะครับมันแรงก็กลายเป็นดุจับไม่ได้ต้องเข้าโรงเรียนใหม่อีกรอบนะครับเราจะสอนให้ถูกวิธีนะครับย้ำเราสอนถูกวิธีนะครับเราก็มีการเรียนมานะครับไม่ใช่คิดค้นจะฝึกเองนะครับเราก็ทำนะครับทั้งฝึกหลายแบบนะครับใครที่ยกตัวอย่างนะครับกัดของฉี่ไม่เป็นที่ดูนะครับไม่ฟังคำสั่งนะครับกระโดดใส่กัดคนนะครับอยากฝึกอันนี้ก็คือแก้ระยะสั้นนะครับไอ้พวกพฤติกรรมหลายอย่างเลยนะครับไอ้พวกพฤติกรรมยาวๆก็เรียนยาวๆก็คือพวกแอดวานซ์3 เดือน 5 เดือนนะครับก็จะฝึกยาวกว่าคอร์สอื่นนะครับเช่นประกวดแข่งขันล่าสัตว์ใช้งานนะครับแล้วแต่ว่าจะได้กลุ่มไหนนะครับนี่ก็คือ
หลักสูตรการเรียนนี่คือการว่ายน้ำนะครับของน้องหมานะครับใครก็สนใจก็ติดต่อในโรงเรียนฝึกสุนัขและแมวรวมเพื่อนสแกน QR Code หรือโทรได้เลยครับฝากข้อความมีเจ้าหน้าที่โทรกลับ24 ชั่วโมงครับ